ต่อไปนะคะแกงโฮะค่ะหรือคนเหนือจะเรียกว่าคั่วโฮะนะคะซึ่งเป็นการนำเอาอาหารที่เหลือนะคะในวันทำบุญขึ้นปีใหม่หรือว่าวันเข้าพรรษานะคะมารวมกันนะคะใส่ผักเล็กๆน้อยๆนะคะรวมกันก็จะเป็นคั่วโฮะหรือแกงโฮะนะคะซึ่งวัตถุดิบวันนี้นะคะก็จะมีนะคะเครื่องแกงก่อนนะคะที่เรานำไปผัดนะคะสำหรับส่วนผสมในแกงโฮะนะคะก็จะมีแกงฮังเลนะคะซึ่งเป็นแกงที่ชาวบ้านนะคะเขาแกงไปทำบุญที่วัดกันนะคะตะไคร้ค่ะหน่อไม้ดองค่ะมะเขือพวงมะเขือเปราะถั่วฝักยาววุ้นเส้นตำลึงและเพื่อเพิ่มเนื้อนะคะเราจะใช้เนื้อไก่นะคะเรามาตำเครื่องแกงสำหรับผัดกันก่อนนะคะพริกแห้งค่ะกระเทียมค่ะเพื่อให้ตำง่ายขึ้นนะคะเราจะใส่เกลือนะคะลงไปเล็กน้อยค่ะจากนั้นก็ใส่ข่านะคะตะไคร้ค่ะหอมแดงค่ะแล้วตำให้ละเอียดนะคะพอเริ่มละเอียดนะคะใส่กะปิค่ะสุดท้ายนะคะใส่เกลือที่เหลือลงไปค่ะแล้วตำอีกครั้งหนึ่งจนละเอียดเลยนะคะเครื่องแกงที่ตำเสร็จแล้วนะคะจะเป็นแบบนี้ค่ะจากนั้นนะคะเราก็นำไปผัดค่ะหรือคนภาคเหนือจะเรียกว่าคั่วค่ะน้ำมันนะคะเครื่องแกงที่เราโขลกแล้วนะคะลงไปผัดค่ะผัดพอได้กลิ่นหอมนะคะใส่ไก่ลงไปค่ะพอไก่เริ่มสุกนะคะตามด้วยผักที่แข็งก่อนนะคะอย่างเช่นมะเขือพวงค่ะมะเขือเปราะค่ะหน่อไม้ดองค่ะถั่วฝักยาวค่ะผัดให้เข้ากันพอผักเริ่มสุกนะคะใส่ตะไคร้ค่ะพริกขี้หนูค่ะหลังจากนั้นนะคะต้นหอมค่ะใบมะกรูดค่ะวุ้นเส้นค่ะและสุดท้ายนะคะตำลึงค่ะอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะคือแกงฮังเลค่ะเรียบร้อยค่ะโรยด้วยผักชีนิดนึงนะคะปิดไฟยกลงจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะค่ะแกงโฮะหรือคั่วโฮะนะคะสำหรับคนภาคเหนือแล้วนะคะเป็นอาหารที่หาทานได้ง่ายมากนะคะจากการที่นำแกงนะคะอื่นๆมารวมกับผักที่อยู่ตามริมรั้วนะคะให้ทั้งคุณค่าทางโภชนาการสูงมากนะคะในด้านของเส้นใยนะคะอีกทั้งยังมีโปรตีนนะคะจากแกงฮังเลนะคะที่เป็นเนื้อหมูนะคะมันหมูนิดๆหน่อยๆนะคะทานแล้วลื่นคอดีค่ะสำหรับแกงโฮะหรือคั่วโฮะนะคะของคนภาคเหนือตอนนี้นะคะน่าทานมากเลยค่ะยังไงลองไปทำดูนะคะ